ทำไมเหตุใดก้าวไกลถึงได้พยายามที่จะโยนบาปให้ศาลรัฐธรรมนูญ รวมถึงกกต.ว่าสิ่งที่พรรคก้าวไกลกระทำอยู่เนี่ยมันไม่ใช่ความผิดของก้าวไกลแต่ความผิดที่มันเกิดขึ้นกับทางกกต.และศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยแบบนี้ให้ก้าวไกลมันไม่เป็นผลดีแน่นอนเรามาต่อกันว่าเขาหยิบยก9ข้อที่ว่านี้ข้อที่6เขาว่าอย่างนี้ครับโทษยุบพรรคต้องเป็นมาตรการสุดท้ายเมื่อจำเป็นฉุกเฉินฉับพลันและไม่มีวิธีแก้ไขอื่นกฎหมายเขียนไว้ตรงไหนคะวิธีนี้ต้องมาก่อนวิธีนี้ไม่มีและในขณะเดียวกันถามว่าจำเป็นฉุกเฉินกฎหมายเขียนไว้ตรงไหนครับว่าต้องจำเป็นฉุกเฉินนะคือจริงๆแล้วที่โดนยุบไปก็ไม่จำเป็นฉุกเฉินทำผิดกฎหมายต่างหากผิดก็คือผิดไงไม่ใช่ฉุกเฉินขณะเดียวกันถามว่าวิธีอื่นเนี่ยมีไหมมีถามว่าเคยเตือนไหมเคยคนของเขาเคยถูกจับด้วยคดีนี้ไหมเคยถูกตัดสินให้ผิดมีไหมมีก็แปลว่าเคยมีวิธีอื่นแล้วแต่ฟังไม่ล่ะไม่ฟังก็ไม่ฟังเพราะฉะนั้นวิธีนี้แหละเป็นสิ่งที่จำเป็นแต่มันไม่ได้เรียงไว้หรอกนะอะไรก่อนอะไรหลังแล้วมันก็มีกฎหมายกำหนดด้วยว่าการยุบพรรคต้องทำเฉพาะฉุกเฉินไม่มีนะคือพรรคไทยรักไทยที่เคยถูกยุบก็ไม่ได้ฉุกเฉินแต่ทำผิดบางสิ่งบางอย่างที่กฎหมายกำหนดไว้ก็เหมือนอะไรนะทสช.ไทยรักษาชาติตอนนั้นเนี่ยก็ไม่ได้ฉุกเฉินอะไรก็บอกแล้วไม่มีกฎหมายเรียงลำดับไว้อะไรก่อนอะไรหลังถ้าย้อนกลับไปดูคุณคิดไปเองเนี่ยท่านจะรู้เลยว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเขาก็วินิจฉัยไปตามสิ่งที่มีอำนาจหน้าที่ใช่แต่มันไม่มีกฎหมายฉบับใดเลยว่าต้องทำตอนฉุกเฉินเท่านั้นไม่มีกฎหมายฉบับใดเลยที่กำหนดว่าอะไรก่อนอะไรหลังและไม่มีกฎหมายกำหนดเลยว่ายุบพรรคเป็นมาตรการสุดท้ายนี่คือข้อ6ส่วนข้อ7นี่ก้าวไกลเขาบอกว่าศาลรัฐธรรมนูญไม่มีอำนาจตัดสิทธิ์กรรมการบริหารพรรคอำนาจนี้กำหนดไว้นะว่าถ้ามีการยุบพรรคเนี่ยกรรมการบริหารพรรคจะต้องโดนเว้นวรรคแต่จะเว้นวรรคกี่ปีก็สุดแต่การกระทำมันมีตั้งแต่5 ปี10 ปีรวมถึงตลอดชีวิตเพราะฉะนั้นจะมาบอกว่าไม่มีสิทธิ์เขาทำมาแล้วไม่ใช่พรรคนี้เป็นพรรคแรกที่ถ้าเกิดมีการยุบพรรคแล้วจะต้องตัดสิทธิ์กรรมการบริหารพรรคเอางี้พรรคหลายพรรคเขารู้ตัวเขาไม่ทราบท็อปสังเกตหรือเปล่าเดี๋ยวนี้พรรคหลายพรรคนะเอาคนที่ไม่ใช่ตัวตึงขึ้นมานั่งกรรมการบริหารพรรคตัวตึงนั้นเป็นสมาชิกเฉยๆพอเราเอ่ยชื่อหัวหน้าพรรคไม่รู้จักเลขาธิการใครเฮรัญยิกใครแต่คนที่เราเคยเห็นสมัยก่อนที่ไม่มีกฎหมายฉบับนี้โอ้โหตัวหัวหน้าพรรคตัวเลขาธิการพรรคตัวเหริญยิกพรรคตัวนายทะเบียนพรรคสุดยอดทั้งนั้นเป็นตัวตึงเลยแต่พรรคที่เขาไม่กลัวถูกยุบอาจจะยังเป็นอยู่นะก็คือหมายความว่าผู้บริหารพรรคนั้นเป็นตัวจริงเลยไม่ใช่เป็นตัวปลอมแต่เดี๋ยวนี้พรรคบางพรรคที่เหมือนกับมีความตั้งใจว่าในการทำงานพรรคการเมืองเนี่ยอาจจะต้องทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันเสี่ยงต่อการยุบพรรคดังนั้นตัวตึงเนี่ยเก็บเอาไว้อย่าให้เป็นตำแหน่งกรรมการบริหารเลยเอาใครก็ได้เผื่อถ้าเกิดโดนยุบขึ้นมาจะได้ไม่กระเทือนคนที่เป็นตัวตึงแต่ตรงกันข้ามของเขาเอาตัวตึงของเขานี่ชูเป็นธงนำหน้าเลยเขาต้องการที่จะชูคนที่เป็นตัวตึงเพื่อจะดึงดูดซึ่งก็ดึงได้ไงได้คนหล่อมาคนหนึ่งตั้งคนหนึ่งเนี่ยแต่ของเขาบอกแผนการทำงานของเขาก็มาเป็นทีมเดียวกันนะแล้วก็บอกว่าแถว1ใช่ไหมถึงแม้ว่าจะถูกตัดไปแล้วก็มาแถว2ก็เป็นผู้บริหารแต่ระวังนะเขาบอกว่าแถว2ทีมจะโค่นแถว1นะก็ไม่รู้อันนี้มีข่าวลือเป็นข่าวลือว่าไม่ค่อยจะเข้าลงรอยกันเท่าไหร่ตกลงเนี่ยมันมีความระหองระแหงเกิดขึ้นระหว่างแถว2กับแถว1หรือเปล่าเราไม่รู้ว่าแถว3เนี่ยเป็นยังไงคือแถว2เนี่ยแผ่นโซล่ามใหญ่ไปเดี๋ยวนี้เขามีแสงแล้วไงไม่ต้องไปง้อแถว1แล้วก็บอกแล้วแผงโซล่าเขาใหญ่เพราะฉะนั้นรับแสงได้ดีกว่าเขาไม่ต้องไปหาสปอตไลท์มาต่อสิ่งที่ก้าวไกลเขาบอกเอาไว้นะข้อ8จำนวนปีในการตัดสิทธิ์ทางการเมืองต้องได้สัดส่วนกับความผิดนี่นะข้อ8นี่นะอาจารย์ว่าไงแย้ง1 ถึง 7หมดเลย
1-7พูดเหมือนฉันไม่ผิดแต่ว่าประโยคที่8มาบอกถ้าเกิดผิดกรุณาตัดสินฉันน้อยๆ ใช่ใช่ใช่ไหมถ้าเกิดคุณไม่ผิดข้อ8ไม่ควรจะโผล่นะก็นั่นแหละสิจริงๆก็แปลคุณยอมรับผิดนะสิข้อ8เนี่ยเหมือนกันผมผิดแต่ผิดไม่ได้รุนแรงขนาดนั้นมันไม่รุนแรงถึงขนาดยุบพรรคจะว่าอะไรก็ว่ามาตามปริมาณของความผิดก็แล้วกันเพราะฉะนั้น1-7อุตส่าห์พูดมาเกือบเป็นเกือบตายไม่มีอำนาจมาว่าฉันผิดฉันไม่ได้ผิดอะไรต่างๆนั้นนะเสร็จแล้วพอมาถึง8ผิดยังไงก็ขอน้อยๆหน่อยอาจารย์มองแปลกอย่างนี้นะจริงๆข้อ8นี่มันแย้ง1-7หมดเลยต๊อบเอ้ยมันคือการสารภาพนะนี่คือสิ่งที่ย้อนแย้งแล้วนะมาดูข้อ9การพิจารณาโทษต้องสอดคล้องกับชุดกรรมการบริหารพรรคในช่วงที่ถูกกล่าวหาคือเขากลัวว่ากรรมการชุดนี้จะไปแล้วก็แต่เขาก็มองว่าเอาอย่างนี้ถ้าเกิดเขาพูดข้อ9นะครับตัดสินคนที่ในช่วงนั้นชุดนี้อาจจะเหลือบ้างบางคนใช่ไหมแต่ว่าชุดนั้นเนี่ยมีใครเป็นหัวหน้าพรรคมีใครเป็นเลขาธิการพรรคเพราะฉะนั้นเมื่อหัวหน้าพรรคเป็นคนนี้เลขาธิการพรรคเป็นคนนี้ก็ถ้าเกิดจะตัดสินก็เอาคนเหล่านั้นก็แล้วกันแต่คนที่ไม่ได้เป็นตอนนั้นเนี่ยอย่าไปยุ่งกับเขาข้อ9เสริม8ครับอันนี้ข้อ9เสริมกับของข้อ8อีกทีนึงก็ข้อ8บอกผิดแต่ขอความผิดขอโทษน้อยๆแต่ข้อ9มาถ้าผิดก็ขอเป็นบางคนก็สรุปก็คือผิดนะคือ8กับ9เนี่ยเป็นการบอกว่าฉันผิดแต่8บอกว่าผิดขอลงโทษน้อยๆ9บอกว่าผิดเนี่ยลงโทษบางคนบ้าบอมากเลยไม่ว่าก็บ้าบอเป็นว่าย้อนแย้งก็พอมันดูท่านผู้ชมลองฟังสิคือยิ่งฟังการแถลงสดนะท่านผู้ชมอาจจะรู้สึกรับไม่ได้แต่การฟังแถลงสดเนี่ยเราได้เห็นอะไรเราได้เห็นวิธีการพูดของเขาการขยายความคำพูดของเขาตรรกะตอบให้ง่ายๆเลยตรรกะพิกลพิการแต่พิการนี่อย่าอาจารย์หนักกว่าผมอีกเขาว่าตรรกะพิการพิกลพิการไม่ใช่พิการอย่างเดียวเอาล่ะการแถลงแบบนี้เนี่ยนะสิ่งที่ก้าวไกลจะมีปัญหาก็คือกับกกต.กับศาลรัฐธรรมนูญดูเหมือนเขาจะมีปัญหาบางอย่างกับบรรดาองค์กรอิสระหรือเปล่าคือเขาก็คงไม่ทุกอันหรอกแต่ว่าทางแง่ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเขาเคยพูดว่าเขาจะยกเลิกศาลรัฐธรรมนูญไปเลยอย่างนี้เป็นต้นเขามองว่าศาลรัฐธรรมนูญเป็นการก้าวก่ายอำนาจทั้ง3อำนาจคือจริงๆแล้วเนี่ยเรามี3อำนาจใช่ไหมบริหารนิติบัญญัติแล้วก็ตุลาการแล้วก็3อำนาจนี้เขาก็ขาดกันเองแต่นี้ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยที่เป็นคนวินิจฉัยว่าการกระทำเนี่ยไม่ว่าจะเรื่องใดก็ตามถ้าแม้มันขัดกับรัฐธรรมนูญเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญมีสิทธิวินิจฉัยหมดนโยบายขัดรัฐธรรมนูญไหมอันนั้นบริหารถูกไหมครับการจะออกกฎหมายนี้มันขัดรัฐธรรมนูญไหมอันนั้นนิติบัญญัตินะครับการตัดสินแบบนี้เนี่ยมันผิดรัฐธรรมนูญไหมอันนั้นคือตุลาการนั่นเขากำลังมองว่าศาลรัฐธรรมนูญไปยุ่มย่ามหมดทุกอำนาจครับเขาก็เลยมีความคิดว่าแม้แต่ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยไม่อยากให้มีด้วยซ้ำไปผมว่าการที่9ข้อเขาออกมาคุณพิธาออกมาที่บายเรื่อง9ข้อเนี่ยแล้วการตัดสินวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยจะละเอียดและอาจจะไปครอบคลุมไอ้9ข้อที่เขาเคยแถลงก่อนด้วยซ้ำไปคือยังไงก็ตามศาลเขาก็ดูตามหลักฐานในส่วนข้อนี้จะแย้งก็แย้งไปแต่ศาลก็อาจจะพิจารณาแต่พี่คิดว่าการที่เขาเผยแพร่อันนี้เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าหนังของเขาที่อุตส่าห์ออกมาในช่วงเวลาที่จะมีการตัดสินเนี่ยbreaking of the cycle อะไรอำนาจศรัทธาดูหรือยังอำนาจศรัทธาอนาคตดูหรือยังเดี๋ยวเรามาดูอนาคตกันเดี๋ยวเราจะมาดูอนาคตกันครับนี่คือสิ่งที่อาจารย์ขยายความให้ฟังฟังแล้วก็รู้สึกว่าชื่นใจซะหน่อย พอจะรู้แล้วว่าสิ่งที่เขาออกมาเนี่ยเขาต้องการอะไรกันแน่ถ้าไม่ออกผมว่าจะดีกว่าเอาล่ะท่านผู้ชมครับช่วงนี้ติดตามเรื่องดีมากพักโฆษณาสักครู่นะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาไขความลับกันต่อช่วงหน้าครับมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ